ทำแตะตีนตบกบตีนเตะอย่างง่ายทำไงไปดูทำเหยื่อแตะตีนตบกบตีนเตะจะตัดหูออกก่อนนะครับเพื่อความง่ายในการทำทำขนาด7 เซนนะครับจะตีเส้นเป็นตารางก่อนนะครับเพื่อวาดแบบถ้าใครมีต้นแบบแล้วก็สามารถทาบแล้วก็วาดลงไปได้เลยนะครับก็จะวาดรูปกบนะครับใต้ตรงเสร็จก็จะใช้คัตเตอร์ตัดเลยนะฮะได้รูปทรงกบต้องการแล้วนะครับกบตัวนี้หนาไปนะครับจะต้องตัดออกในส่วนของขาจะเป็นส่วนที่เตะน้ำนะครับจะต้องเว้นไว้ตรงเหลี่ยมนี้พอดีเลยนะฮะต่อไปก็จะแต่งขากบครับตรงที่เตะน้ำเนี่ยนะครับให้บางลงตีนเตะก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะร่องนะร่องสำหรับตะกั่วนะครับต่อไปก็จะวางลวดนะครับลวดที่ใช้ก็จะเป็นลวดสแตนเลสนะครับหน้าตัด 0.9 นะฮะก็จะทำโค้งนะครับ2 เซนนะฮะประมาณ2 เซน
ด้านท้ายก็จะใส่ตะขอนะครับตะขอก็จะใช้แบบเป็นตะขอเดียวนะครับก็จะทำห่วงล็อกตะขอไว้เลยนะครับแล้วก็จะล็อกตัวเหยื่อเลยนะฮะจะล็อกตอนที่ล็อกเหยื่อครับต่อไปก็จะเพิ่มน้ำหนักด้วยตะกั่วฟิลนะครับอันด้านล่างนี้เลยเพิ่มน้ำหนักด้วยตะกั่วเสร็จแล้วนะครับจะพันแค่2 รอบพอต่อไปก็จะเอาโครงลวดเนี่ยใส่เข้าไปในตัวเหยื่อเลยนะครับจะต้องเจาะตรง2 เซนนี้นะฮะสามารถยัดเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นฟองน้ำเลยนะฮะด้านบนนี้ก็ล็อกเลยนะฮะนี่นะครับก็เรียบร้อยเลยครับสำหรับแตะตีนตกกบตีนแตะกบตีนเตะเรานะผมมาลองชั่งน้ำหนักดูนะครับกบตีนเตะตัวนี้จะอยู่9 กรัมนะครับน้ำหนักกำลังดีตัวนี้ไม่มีการกันสว่านนะครับเพราะว่าจะเอาไว้เล่นหมายน้ำโล่งนะฮะส่วนที่มีกาดจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ขอ2 ทางทำไว้2 ตัวกันเหนียวนะครับป่ะเดี๋ยวเอาไปเทสกันแต่หมายแหน่ทั้งนั้นเลยไม่เป็นไรครับอ่ะลุยไปเลยลุยได้อยู่แล้วโดนเอาแล้วครับเอาแล้วไม่โดนนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตะขอ2 ทางดูนะครับ2 ทางนะครับ
อยู่ครับอ้าวหลุดครับโอเคนะครับสำหรับแตะตีนตบกบตีนเตะของเราทำได้แค่เตี่ยวนะครับวันนี้ทุกคนก็ได้เห็นแอคชั่นกันแล้วนะครับเราสามารถปรับใช้เองนะครับว่าอย่างไหนดีอย่างไหนไม่ดีนะครับโอเควันนี้ก็คงจะต้องลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ